ในหัวข้อนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึงคุณสมบัติของอินทิเกรตแบบจำกัดเขตกันนะครับก่อนหน้านี้เราพูดถึงแล้วว่าพื้นที่กับอินทิเกรตจำกัดเขตเนี่ยมันจะมีความสัมพันธ์กันนะฮะแต่ว่าทีนี้เนี่ยเรายังไม่เคยพูดถึงการอินทิเกรตบนจุดนะครับก่อนหน้านี้เราพูดถึงการอินทิเกรตบนช่วงปิดนะครับก็คือปิด A ปิด B เราเลยนิยามครับว่าถ้าเกิดว่าเราอินทิเกรตบนจุดก็คือตั้งแต่ A จนถึง A นะครับให้ค่าของอินทิเกรตอันนั้นเนี่ยมีค่าเท่ากับ0ก็คือง่ายๆครับเหมือนกับว่าถ้าเราวาดรูปสี่เหลี่ยมขึ้นมาเนี่ยความกว้างของสี่เหลี่ยมเนี่ยมันก็คือมันเป็น0หน่วยนั่นเองนะฮะเพราะว่ามันอยู่บนจุดเดียวจุดมันมีความกว้างเท่ากับ0นะฮะแล้วก็การอินทิเกรตตั้งแต่ a จนถึง b ของ f(x) dx เท่ากับลบของการอินทิเกรตตั้งแต่ b ถึง a ของ f(x) dx นะครับก็คือถ้าอินทิเกรตแบบสวนทิศทางนะครับก็กลับได้นะครับแล้วก็ใส่เครื่องหมายลบปะอยู่ข้างหน้าถ้ามีค่าคงที่คูณอยู่ดึงออกมาข้างหน้าได้นะครับกระจายบวกกระจายลบเข้าไปได้นะครับก็แล้วก็อีกคุณสมบัติอันนึงนะครับก็คือการอินทิเกรตจำกัดเขตตั้งแต่ a จนถึง b นะครับก็คือถ้าเราดูอย่างตัวอย่างอันนี้นะครับก็คือการหาพื้นที่ใต้กราฟบนช่วงปิด a ปิด b นะครับก็สามารถหาได้จากการอินทิเกรตบนช่วงเปิด a จนถึงเปิด c แล้วก็ไปบวกกับพื้นที่ตั้งแต่เปิด C จนถึงปิด B นะครับเพราะฉะนั้นการอินทิเกรตสามารถฉีกออกได้นะครับโดยจะต้องมีจุดร่วมกันอยู่แบบนี้เป็นรอยต่อนะครับก็เดี๋ยวมาลองดูตัวอย่างกันนะฮะก็คือว่าถ้าเกิดว่าให้หาค่าของอินทิเกรต 3f(x) ลบกับ gx นะครับตั้งแต่ลบ2จนถึง4นะครับเราก็ใช้คุณสมบัติของการอินทิเกรตเลยนะฮะดังนั้นจากโจทย์อันนี้ก็จะได้ออกมากลายเป็น3คูณอยู่กับอินทิเกรตของลบ2ถึง4ของ f(x) dx นะครับลบกับอินทิเกรตตั้งแต่ลบ2ถึง4ของ gx dx นะครับทีนี้เราลองมาดูกันครับว่าเรามีอะไรมาบ้างนะฮะเขาให้อะไรเรามาบ้างก็คือเขามีอินทิเกรตของฟังก์ชัน f ตั้งแต่ลบ2ถึง6นะครับมีอินทิเกรตของฟังก์ชัน f ตั้งแต่4จนถึง6นะครับแล้วก็มีอินทิเกรตตั้งแต่ลบ2ถึง4ของฟังก์ชัน g นะครับซึ่งมีค่าเท่ากับ1เพราะฉะนั้นไอ้เจ้าตัวตรงนี้พร้อมใช้งานนะครับเหลือแค่ไอ้เจ้าตัวแรกตรงนี้นิดนึงนะครับที่เราจะต้องมาหาค่ากันนะฮะเพราะฉะนั้นเรามาดูกันครับว่าเราต้องการหาค่าของอินทิเกรตตั้งแต่ลบ2ถึง4ของ f(x) dx ตรงนี้นะครับแต่เขาให้มาครับให้มาเป็นลบ2จนถึง6ของ f(x) dx แต่เราอยากได้จนถึง4นะฮะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องอินทิเกรตต่อครับตั้งแต่6จนถึง4ของ f(x) dx แบบนี้นะครับทีนี้ครับเรามาดูทีละจุดกันนะครับก้อนตรงนี้เขาให้มาแล้วเรียบร้อยซึ่งมีค่าเท่ากับ3แต่ก้อนตรงนี้คือการอินทิเกรตตั้งแต่6จนถึง4เรายังไม่มีแต่เขาให้4ถึง6มานะครับเพราะฉะนั้นเราสามารถกลับขอบเขตของการอินทิเกรตได้นะฮะก็ถ้าเรากลับขอบเขตนะครับเครื่องหมายข้างหน้าก็จะเปลี่ยนด้วยนะครับก็จะจากบวกก็จะกลายเป็นลบนะครับก็เป็นลบอินทิเกรต4ถึง6ของ f(x) dx นะครับดังนั้นเราก็แทนค่าออกมาก็จะได้เป็นอินทิเกรตตั้งแต่ลบ2ถึง6นะครับซึ่งมีค่าเท่ากับ3ลบกับอินทิเกรตตั้งแต่4ถึง6นะครับก็มีค่าเป็นลบ1นะก็คิดเลขออกมาอันนี้ก็จะมีค่าเป็น4นะครับดังนั้นแทนค่าต่อในสูตรสิ่งที่เราต้องการหานะครับก็เป็น3คูณอยู่กับ4ลบกับ1ซึ่งมีค่าเท่ากับ11นั่นเองนะครับ